คริส การ์ดเนอร์เศรษฐีเงินล้านอดีตคนไร้บ้านจากเรื่องจริงสู่ภาพยนตร์เรื่องจริงของคริส การ์ดเนอร์จากภาพยนตร์เรื่อง The Pursuit of Happiness ที่นำแสดงโดยวิล สมิธเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มตกงานคนหนึ่งที่ภรรยาทิ้งและต้องหอบหิ้วลูกชายของตัวเองไปตระเวนหางานทำเอาชีวิตรอดไปวันๆก่อนที่จะพบกับช่องทางทำมาหากินและกลายเป็นเจ้าของบริษัทการลงทุนที่ยิ่งใหญ่คริส การ์ดเนอร์เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจนโดยไม่รู้ว่าพ่อของเขาคือใครส่วนแม่ก็มีแฟนใหม่เป็นคนติดเหล้าและชอบทำร้ายร่างกายเขาซึ่งนั่นทำให้คริสต้องย้ายไปอยู่บ้านสงเคราะห์เมื่อแม่และพ่อเลี้ยงมีปัญหากันอย่างไรก็ตามการ์ดเนอร์พยายามเรียนหนังสือจนจบชั้นมัธยมศึกษาและได้เข้าประจำการเป็นทหารเรืออยู่นานถึง4 ปีก่อนที่จะผันตัวเองมาเป็นเซลแมนขายอุปกรณ์ทางการแพทย์และอยู่ในนครซานฟรานซิสโกแต่การฝึกงานของเขานั้นไม่มีค่าจ้างในขณะที่ตอนนั้นเขามีทั้งภรรยาและลูกสุดท้ายแล้วปัญหาด้านการเงินก็ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันคริสถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายส่วนภรรยาทิ้งเขาไปโดยเหลือลูกไว้ให้เขาเลี้ยงต่างหน้าแต่ว่าคริสแทบจะไม่มีเงินเหลือเลยน้ำซ้ำเขายังถูกไล่ออกจากบ้านเช่าอีกด้วยดังนั้นคริสจึงต้องหอบหิ้วลูกชายตัวน้อยของเขาไปตายเอาดาบหน้าบางครั้งเขานอนในที่สาธารณะบางครั้งเขาก็นอนใต้โต๊ะทำงานหลังจากคนออกไปจากออฟฟิศแล้วและยังต้องอาศัยอาหารสวัสดิการของคนไร้บ้านอีกด้วยรายได้อันน้อยนิดในแต่ละวันของเขาต้องนำมาจ่ายเป็นค่าสถานเลี้ยงดูเด็กในเวลากลางวันเพื่อที่เขาจะได้สามารถออกไปหางานทำได้และเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของเขาก็เกิดขึ้นวันหนึ่งการ์ดเนอร์ได้เข้าไปถามชายขับรถเฟอร์รารี่ซึ่งนำรถหรูเข้ามาจอดใกล้ๆกับเขาว่าเขาทำงานอาชีพอะไรและเมื่อได้รับคำตอบว่าเป็นนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์การ์ดเนอร์เกิดความสนใจในอาชีพนี้ทันทีชายคนดังกล่าวก็คือนายบ๊อบบริดแห่งบริษัทดีนวิเทอร์เรโนซึ่งได้เปิดโอกาสให้การ์ดเนอร์เข้าสอบสัมภาษณ์เพื่อเข้าเป็นเจ้าหน้าที่ฝึกงานของบริษัทในวันสัมภาษณ์การ์ดเนอร์แต่งตัวดูมอซอไม่เรียบร้อยซึ่งการ์ดเนอร์ถูกตำรวจจับเข้าห้องขังเมื่อคืนก่อนที่จะมีการสัมภาษณ์ในข้อหาไม่มีเงินจ่ายค่าปรับจราจรแต่ด้วยความกระตือรือร้นของเขาทำให้เขาผ่านการสัมภาษณ์ในที่สุดหลังจากนั้นเมื่อเขาได้รับการบรรจุให้เป็นพนักงานประจำของบริษัทการ์ดเนอร์เริ่มตั้งตัวได้คริส การ์ดเนอร์อดทนเรียนรู้อย่างจริงจังและได้เข้าทำงานกับบริษัท The Beer Stream Company ซึ่งทำให้เขาเริ่มมีรายได้และมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งและเขาก็สามารถส่งลูกเข้าโรงเรียนได้หลังจากสั่งสมประสบการณ์ในการทำงานอยู่พักใหญ่คริสก็ตัดสินใจลาออกมาเปิดบริษัทนายหน้าค้าหุ้นของตัวเองที่ชื่อว่า Gardner Rich & Co ในปีค.ศ. 1987 โดยใช้บ้านของตัวเองเป็นที่ตั้งบริษัทก่อนที่จะขยับขยายใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นบริษัทนายหน้าค้าหุ้นชั้นนำระดับโลกส่งผลให้การ์ดเนอร์กลายเป็นเศรษฐีพันล้านและเขาก็ได้เขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองในชื่อ The Pursuit of Happiness ที่กลายเป็นหนังสือขายดีระดับโลกก่อนที่จะนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ชั้นนำซึ่งส่งผลให้วิล สมิธที่เล่นเป็นคริสคว้ารางวัลลูกโลกทองคำแต่แล้วในปี 2012 ชีวิตของเขาก็ถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งเมื่อภรรยาวัย 55 ปีที่อยู่เคียงข้างกันมานานเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งประโยคสุดท้ายที่ภรรยาพูดกับเขาก็คือเราก็เห็นกันแล้วว่าชีวิตนั้นสั้นแค่ไหนคุณจะทำอะไรกับชีวิตที่เหลือคำพูดนั้นกระแทกใจคริสอย่างมากหลังจากประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นมา30 ปีเขาตัดสินใจทิ้งงานบริษัทแล้วผันตัวมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจและนักเขียนโดยนำบทเรียนจากประสบการณ์ชีวิตของเขามาแบ่งปันเพื่อให้กำลังใจผู้คนปัจจุบันการ์ดเนอร์มีอายุ62 ปีมีทรัพย์สินทั้งหมดมูลค่าราว$60 ล้านสหรัฐเขายังได้บริจาคเงินจำนวนมากเพื่อองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือคนไร้บ้านและสนับสนุนองค์กรต่อต้านการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง
ทุกวันนี้การ์ดเนอร์ได้ผันตัวเองจากนักธุรกิจมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกโดยเขาบอกว่าความเชื่อที่ว่าการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อมในวัยเด็กจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของแต่ละคนนั้นมันไม่จริงเพราะว่าแม้แต่ตัวเขาเองยังมีวันนี้ได้โดยไม่กลายเป็นคนติดเหล้าหรือใช้ชีวิตเหลวแหลกแต่อย่างใดแม่ของเขามักย้ำเตือนกับเขาเสมอว่าเขามีความสามารถที่จะทำได้ทุกอย่างแม้แต่เป็นเศรษฐีเงินล้านก็ยังได้ในส่วนของภรรยาของการ์ดเนอร์ที่เสียชีวิตไปเป็นผู้กระตุ้นเตือนให้เขาเร่งลงมือทำสิ่งที่ดีและสิ่งที่รักก่อนชีวิตอันแสนสั้นจะจบลงซึ่งนั่นทำให้เขาได้คิดทบทวนถึงชีวิตของตนเองก่อนที่จะตัดสินใจทำประโยชน์แก่ผู้คนด้วยการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจในที่สุดชื่อของคริส การ์ดเนอร์อาจจะไม่ใช่ชื่อที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยมากเท่าไหร่แต่เชื่อว่าหลายคนต้องเคยได้ยินเรื่องราวของเขาหรืออย่างน้อยก็เคยได้รับชมภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริงของเขาอย่างแน่นอนคริสโตเฟอร์ การ์ดเนอร์เป็นมหาเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเขาเป็นนายทุนที่ร่ำรวยมีความสามารถในการพูดจูงใจผู้อื่นคริสต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนเนื่องจากไม่มีบ้านอยู่ทั้งที่มีภาระต้องเลี้ยงดูลูกชายเรื่องราวของเขาจึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนได้มากมายและยังถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่าง The Pursuit of Happiness ยิ้มไว้ก่อนพ่อสอนไว้หลังจากใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมานานนับปีคริสผันตัวเองมาเป็นนายหน้าซื้อขายหุ้นเต็มตัวเขามีหน้าที่การงานที่มั่นคงและเริ่มหาเงินได้มากขึ้นหลังจากนั้นเขาสามารถหาเงินล้านก้อนแรกด้วยตัวเองได้สำเร็จความจนไม่ใช่ปัญหาของเขาอีกต่อไปเขาร่ำรวยขึ้นเรื่อยๆจนสามารถซื้อรถเฟอร์รารี่เป็นของตัวเองได้และเป็นรถที่ไมเคิล จอร์แดนเคยเป็นเจ้าของอีกด้วยเขาไต่เต้าขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดคนหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งคริสโตเฟอร์ การ์ดเนอร์อินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งที่มีสำนักงานในนิวยอร์กชิคาโกและซานฟรานซิสโกชีวิตของคริสนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเขาเป็นมหาเศรษฐีอีกคนที่เรียกได้ว่าเริ่มต้นจากศูนย์อย่างแท้จริงและด้วยความพยายามและการไขว่คว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามาเขาจึงกลายเป็นชายที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในโลกการที่เขาสร้างตัวมาจากการเป็นนายหน้าค้าหุ้นในช่วงที่เป็นพ่อม่ายและเป็นคนพเนจรที่ไร้บ้านสิ่งเหล่านี้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนอย่างมากมายมหาศาลครับผมและนั่นก็เป็นเรื่องราวของคริส การ์ดเนอร์ชายพเนจรผู้ไร้บ้านผู้มุ่งมั่นและมีความอดทนผันตัวเองจนกลายมาเป็นมหาเศรษฐีในที่สุดนะครับหวังว่าเรื่องราวของคริส การ์ดเนอร์จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีในยามที่ชีวิตท้อแท้นะครับ